ำอะไรมีเหตุผลให้ตัวเองตลอดแหละจะฟังขึ้นไม่ขึ้นก็อีกเรื่องหนึ่งแม้กระทั่งคนที่เป็นโจรไปปล้นเงินคนอื่นก็มีเหตุผลเหมือนกันอย่างคนนี้จิมมี่ซงนี่คือคนที่ปล้นบิตคอยไปทั้งหมด 50,000 บิตคอยวันที่โดนจับได้นะมูลค่าตอนนั้นคือ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ถ้าถือจนถึงทุกวันนี้ 50,000 บิตคอยก็คือไป 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะเหตุผลที่เขาต้องไปปล้นบิตคอยเพราะว่าการที่ได้มีเงินเยอะๆมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญเขาเป็นคนคู่ควรเขาก็แค่อยากจะมีใครสักคนมารักเขาไม่อยากจะหัวใจหวาเวแต่เชื่อไหมว่าจิมมี่ซงเนี่ยนะคือนักแฮกระดับชาติแล้วเขาก็ได้ใช้ชีวิตแบบราชามาตลอดแต่สุดท้ายโดนจับเก่งขนาดนั้นโดนจับได้ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังสนับสนุนข้อมูลจิมมี่ซงโจรหัวใจหวาเวกันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันง่ายๆนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยากให้กด Subscribe กันไว้ค่ะเพราะว่าเผื่อคราวหน้าลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไงดีเป้าชายคนนี้คือจิมมี่ซงค่ะผู้มีกิจวัตรคือการไปปาร์ตี้นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวแจกเงินสาวพาเพื่อนเที่ยวเลี้ยงเหล้าคนทั้งผับเปย์เงินปาร์ตี้วันละครึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐจิมมี่ทำมาหมดแล้วแต่โชคไม่ดีนะคะวันดีคืนดีเนี่ยมันดันมีโจรคนนึงมางัดบ้านจิมมี่ก็คือขโมยเงินของจิมมี่ไปรวมทั้งหมดก็คือมูลค่า 400,000 ดอลลาร์สหรัฐในจำนวนนั้นมีแบบ wallet bitcoin ด้วยนะซึ่ง 400,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจริงๆถ้าเป็นคนอื่นคือมันก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเพราะถ้าเป็นเงินไทยนี่เท่าไหร่รู้ไหมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ13 ล้านบาทก็เยอะแหละถ้าเป็นคนอื่นยังไงก็ต้องตามแต่เอาจริงๆเนี่ยจิมมี่ไม่ควรจะตามเงินก้อนนี้เลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะจิมมี่คือคนที่ใจบอกไงว่าเขาไปปล้นบิตคอยมาแล้ว 50,000 เหรียญแล้วบิตคอยจำนวน 50,000 เหรียญวันนั้นนะมูลค่าตั้ง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดนจนมาปล้นบ้านเนี่ยเอาไปแค่ 400,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยไม่ควรเลยไม่ควรแจ้งความไม่ควรทำอะไรทั้งนั้นไม่ควรให้ตำรวจมายุ่งย่ามกับที่บ้านตัวเองเลยแต่จิมมี่แจ้งความค่ะคืนวันที่ 13 มีนาคม ปี 2019 จิมมี่โทรเลยนะคะ911ช่วยด้วยครับบ้านผมโดนงัดเงินหายไป 400,000 ดอลลาร์สหรัฐ Clark County 911. Hey, I was gone for the past week or so, and someone broke into my house. And what is your name, sir? It's Jimmy Zong, Z-H-O-N-G. If you had an approximate amount to say the total value was for the money. Probably close to $400,000. พอจิมมี่วางสายเท่านั้นแหละเชื่อไหมว่าที่โทรมาแจ้งความตำรวจนี่คือที่หนึ่งของตำรวจเลยนะว่าแบบเฮ้ยคดีใหญ่นี่ว่าหายไปตั้ง 400,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วมันยังไงรู้ป่ะเพราะว่าเมืองที่จิมมี่อยู่เนี่ยมันคือเมืองเอเธนในรัฐจอร์เจียซึ่งเป็นเมืองเล็กๆค่ะเขาเรียกว่าเมืองแบบเมืองมหาวิทยาลัยเมือง University เป็นที่ตั้งของ University of Georgia ค่ะแล้วก็เป็นเมืองที่ไม่ได้มีอะไรเยอะเอางี้อาชญากรรม average ของเมืองเนี้ยมันคือต่อยกันในบาร์หรือไม่ก็บุกรุกบ้านแค่นี้เลยไม่มีอะไรมากกว่านี้แต่อยู่ๆเนี่ยมีโจรมาปล้นเงินตั้ง 400,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งบ้านปกติทั่วๆไปมันไม่ควรจะมีเงินเก็บไว้ในบ้านเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำค่ะมันก็เลยเป็นความแปลกเพราะฉะนั้นตำรวจท้องถิ่นก็เลยคิดว่าเอาไม่อยู่หรอกนะน่าจะมีคนมาช่วยจิมมี่ก็เลยแบบงั้นโอเคเดี๋ยวไปจ้างนักสืบท้องถิ่นมาช่วยดำเนินคดีเรื่องนี้จิมมี่ก็ติดต่อนักสืบท้องถิ่นเลยค่ะนักสืบท้องถิ่นก็คือคนนี้เลยโรบินมาร์ติเนลเนี่ยเขามาถึงเขาก็บอกเลยว่าไหนขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยสิว่าตอนมาปล้นเนี่ยมันยังไงมางัดยังไงเหรอก็เปิดดูกล้องวงจรปิดกันไปพร้อมๆกันนะคะเราจะเห็นว่าก็มีผู้ชายคนนึงเนาะทุบกระจกเข้ามาดูทรงแบบรู้ทางอย่างดีรู้แบบจะหลบกล้องยังไงตรงไหนได้ด้วยมาร์ติเนลซึ่งเป็นนักสืบมืออาชีพเขาก็เลยบอกนะคะว่าทรงคนเนี้ยที่เข้ามางัดบ้านเนี่ยรู้จักบ้านจิมมี่อย่างดีเลยนะน่าจะเป็นเพื่อนไม่ก็คนที่ทำงานให้นี่แหละ
มาร์ติเนลเขาก็เลยเริ่มสืบนะคะว่ามันน่าจะเป็นเพื่อนคนไหนเป็นคนรู้จักคนไหนก็สืบจากโซเชียลมีเดียของจิมมี่ซงเนี่ยแหละสืบไปสืบมาเพราะว่าจิมมี่ชอบไปผับนี้ชอบไปอย่างนี้นะแล้วก็สืบไปสืบมารู้อีกเฮ้ยจิมมี่ไม่มีเพื่อนนี่หว่ามีแต่เพื่อนที่มาคอยแบบว่าเกาะกินแต่มาร์ติเนลก็ไปสืบเจอเพื่อนแท้คนหนึ่งของจิมมี่นะคะชื่อว่าแชทเป็นหมาค่ะนั่นคือเพื่อนแท้เพียงหนึ่งเดียวที่จิมมี่มีซึ่งมาร์ติเนลเขาก็สืบไปสืบมานะคะเขาก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิมมี่เนี่ยเป็นคนแบบซื่อๆนะเป็นคนดีที่แบบพยายามจะเปย์เพื่อนแหละอยากให้เพื่อนสนุกเพราะว่าก็เป็นคนหนึ่งที่อยากได้รับความรักแต่เพื่อนที่อยู่รอบตัวจิมมี่เนี่ยมาร์ติเนลดูแล้วเนี่ยพบว่าเพื่อนที่อยู่รอบตัวจิมมี่นะทั้งหมดเลยเป็นเพราะว่าจิมมี่อ่ะเขาเปย์เพื่อนเยอะมากค่ะจิมมี่แบบมีรถหรูมีเรือหรูพาเพื่อนไปงานปาร์ตี้สามารถที่จะไปปาร์ตี้แล้วเลี้ยงเหล้าไม่ใช่เลี้ยงเหล้าเพื่อนเลี้ยงเหล้าเพื่อนแอนคนทั้งผับแบบนี้เลยก็คือดูแบบราชามากเพื่อนก็แบบเฮ้มันสนุกก็อยากไปด้วยเนาะมาร์ติเนลบอกว่าจิมมี่เนี่ยนะเป็นคนที่สามารถใช้เงินแบบ$500,000 สหรัฐหรือแบบ$500,000เพื่อการปาร์ตี้ได้มันก็เลยทำให้เกิดที่2จิมมี่เอาเงินมาจากไหนเยอะแยะจ๊ะเพราะจิมมี่คือไม่ธรรมดาจริงไม่ใช่แค่แบบมีเงินเปย์เพื่อนพาไปปาร์ตี้ในเมืองอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งจิมมี่เช่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวพาเพื่อนเนี่ยนะบินไปลอสแองเจลิสไปดูแข่งกีฬาอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ซื้อตั๋วให้เพื่อนด้วยเช่า B&B แบบสุดหรูให้เพื่อนด้วยเสร็จแล้วปิดท้ายทริปนะเพื่อนจิมมี่มาเล่าให้ฟังบอกว่าปิดท้ายทริปจิมมี่ให้เงินพ็อกเก็ตมันนี่ไปอีกคนละ$10,000 สหรัฐเอาไปเดินช้อปปิ้งกันเล่นๆเลยจ้าถามเลยนะว่าถ้ามีเพื่อนแบบนี้น่าคบปะล่ะก็น่าอยู่นะมากลับมาที่คดีปล้นบ้านจิมมี่กันตำรวจเนี่ยก็คือพยายามจะสืบสวนคดีอะไรอย่างนี้ก็เลยขอไปดูบ้านจิมมี่นะแล้วตำรวจก็พบว่าที่บ้านจิมมี่เนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งที่มีระบบรักษาความปลอดภัยมากกว่าบ้านอื่นเช่นแบบมีอะลามเบลอยู่หน้าประตูนะมีกล้องวงจรปิดอยู่หลายมุมแต่แบบมุมข้างมุมหน้ามุมบนหลังคาบนกำแพงคือมีหลายจุดมากๆเรียกว่าถ้าเกิดเหตุในบ้านเนี่ยแล้วตำรวจบอกว่าขอภาพวงจรปิดจิมมี่มีให้ทุกมุมGood Production สุดๆซึ่งตำรวจก็บอกว่าจิมมี่เขาก็ให้ความร่วมมือดีในการสืบสวนคดีอะไรก็ว่าไปแต่ในระหว่างทางที่สืบสวนคดีตำรวจก็ไปพบว่าจิมมี่เนี่ยก็ไม่ได้ใสสะอาดขนาดนั้นนะเคยมีประวัติอาชญากรรมค่ะเปล่าตำรวจยังไม่ได้จับได้ว่าจิมมี่ขโมยบิตคอยน์แต่ตำรวจเจอว่าจิมมี่เคยมีประวัติอาชญากรรมคือมีโค้กในมือมูลค่าสูงถึง$30,000 สหรัฐโค้กก็คือโคเคนเนาะตรงนี้ก็คือกลายเป็นที่3ของตำรวจว่าแบบเงินเยอะใช่เงินเยอะแล้วแถมไปเอายาเสพติดมาจากไหนทำไมมีเยอะขนาดนั้นซึ่งตำรวจเขาก็ยังไงก็ยังสงสัยแล้วเขาก็ยังพยายามสอบถามอยู่ดีว่าแบบจิมมี่ทำไมถึงมีเงินเยอะแยะอะไรมากขนาดนั้นนะคุณทำอะไรเหรอทำไมถึงมีรายได้เยอะเบอร์นั้นจิมมี่ก็บอกว่าผมลงทุนในบิตคอยน์ไงก็คือผมก็ซื้อแต่บิตคอยน์มันแบบเล็กๆน้อยๆเนาะจนกระทั่งตอนนี้บิตคอยน์มันแพงผมก็เลยรวยไงไม่มีอะไรตำรวจก็แบบฟังแล้วแบบเชื่อก็ได้วะแต่ก็คิดอะไรนะลงทุนบิตคอยน์ใช่ไหมแล้วก็ไอ้เงินที่โดนปล้นไปนั่นน่ะส่วนหนึ่งก็เป็นบิตคอยน์ใช่ไหมตำรวจท้องถิ่นเขาก็เลยนึกว่าแบบหรือว่าฉันจะเริ่มจัดการไม่ได้วะเพราะว่าฉันฟังข้อมูลอะไรแล้วก็งงประติดประต่อไม่ถูกละเอางี้เดี๋ยวไปเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะมาช่วยดำเนินคดีนี้เลยแล้วกันตำรวจท้องถิ่นก็เลยส่งเรื่องดำเนินคดีนี้นะคะไปให้กับเจ้าหน้าที่เอเจนต์ IRS Criminal เจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญด้านการโจรกรรมคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะมาช่วยทำคดีนี้ค่ะซึ่งเอเจนต์ IRS เนี่ยนะคะเขาทำคดีเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหลายคดีแต่หนึ่งในคดีที่ใหญ่ที่สุดแล้วเขาก็ติดตามกันมาแบบ 5-6 ปีแล้วตอนนั้นคือติดตามมาตั้งแต่ปี 2012 คือคดีการปล้นบิตคอยน์จำนวน 50,000 เหรียญจากเว็บไซต์เถื่อนเว็บไซต์หนึ่งที่ชื่อว่า Silk Road ทรายมีทำคลิป Silk Road เอาไว้นะคะใครสนใจไปดูได้คือเป็นดาร์กเว็บที่มีขายทุกอย่างคุณเข้าไปซื้อได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหนังโป๊อาวุธสงครามจะเข้าไปซื้อไตก็มี
ขายเหมือนกันแล้วคุณสามารถซื้อทั้งหมดได้ด้วย Bitcoin แต่ที่เว็บนี้เขาขายเยอะที่สุดคือดังที่สุดมาจากเรื่องการขายยาเสพติดค่ะและตอนนั้นเนี่ย Bitcoin จำนวน 50,000 เหรียญที่ถูกขโมยไปจาก Silk Road นะวันนั้นปี 2019 มันมีมูลค่าสูงถึง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐละแล้วพอมีเจ้าหน้าที่ IRS เข้ามานะคะมันจะเริ่มกันได้แบบสนุกขึ้นมันก็เกิดที่ 4 ค่ะแบบเฮ้ยจิมมี่มีเงินเยอะมากๆมียาเสพติดในจำนวนที่เกินคนปกติจะมีได้เจ้าหน้าที่ IRS ก็เลยคิดว่ามีโอกาสพัวพันกับคดีปล้นเงิน 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะถ้าคุณสมบัติจะพร้อมขนาดนี้ลองเช็คสักหน่อยไม่น่าจะเสียหายอะไรซึ่งหนึ่งในคนที่เข้ามาร่วมทำคดีด้วยนะคะชื่อว่าชอนแมคกรูเดอร์ค่ะเป็น CEO ของ Blocktrace ซึ่งเป็นบริษัทที่เอาไว้ตรวจสอบบล็อกเชนโดยเฉพาะก็เข้ามาร่วมทำคดีนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชี่ยวชาญในการแบบตามธุรกรรมในบล็อกเชนค่ะชอนบอกเลยว่าการซื้อขายของด้วย Bitcoin เนี่ยมันจะต้องถูกบันทึกไว้ในบล็อกเชนใช่ไหมคะที่ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นความลับเอาจริงๆมันไม่ใช่ความลับนะคะเพราะธุรกรรมที่ถูกบันทึกไว้บนบล็อกเชนมันโปร่งใสที่สุดในบรรดาแบบระบบการเงินโลกวันนี้แล้วค่ะแต่สิ่งที่มันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบมันเป็นความลับมันแค่เป็นเพราะว่าเราจะรู้ธุรกรรมบนบล็อกเชนเป็นรหัส wallet ค่ะแต่เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้ wallet รหัสเนี้ยใครเป็นเจ้าของเพราะว่ามันไม่โชว์ชื่อไงคะแล้วก็เลยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะชอนบอกว่าทุกธุรกรรมบนบล็อกเชนมันโปร่งใสมันตรวจสอบได้เราดูได้หมดว่า wallet นี้เงินไหลจากตรงนี้ไปที่นี่ไปที่ไหนและไปที่ไหนต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตามตัวเลข wallet เราจะรู้เส้นทางของธุรกรรมนั้นเลยค่ะและแน่นอนว่าในปี 2012 นะคะวันที่ Silk Road ถูกปล้น Bitcoin ไป 50,000 เหรียญเขาก็ติดตามรหัส walletกระเป๋าใบนั้นอยู่ค่ะเจ้าหน้าที่คอยจับตามองการเคลื่อนไหวของกระเป๋าใบนี้มาตลอดว่ามันจะมีการทำธุรกรรมอะไรอย่างไรที่ไหนอีกไหมซึ่งกระเป๋าใบนี้ก็คืออยู่นิ่งๆมาตลอดจนกระทั่งปี 2018 อยู่ๆกระเป๋าใบนี้ที่ไปปล้น Bitcoin มา 50,000 เหรียญจาก Silk Road เนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวนะคะมีการโอนทำธุรกรรมโอน Bitcoin มูลค่าน้อยมากคือมูลค่าแค่$800สหรัฐเท่านั้นเองค่ะโอนจากกระเป๋าใบนี้เข้าไปยัง exchange แห่งหนึ่งซึ่งจะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้นะคะแต่ไอ้เงินจำนวนน้อยแค่นี้เนี่ยแหละที่มันเป็นตัวทำให้จิมมี่ซวยจิมมี่ทรงซวยเลยค่ะเพราะว่ามันจะใช้เทคนิคทางกฎหมายเนี่ยทำให้เขาติดกับซึ่งตอนนี้ทรายนั่งตากแดดตากไฟมานานมากแล้วนะคะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกันแดดมันจะพอหรือเปล่านะขอเติมกันแดดหน่อยด้วยนี่เลยค่ะ Bare Shield Hydra Sun Fluid กันแดดเนื้อบางเบาที่บำรุงได้ด้วยเขาใช้ฟิลเตอร์กันแดดเทคโนโลยี Encapsulated มีประสิทธิภาพมากกว่ากันแดดทั่วไปเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายช่วยต้านฝุ่นมลภาวะที่เป็นสาเหตุของผิวหมองคล้ำน้องบำรุงได้ด้วยนะคือถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบทาสกินแคร์ตอนเช้าเนี่ยก็เอาเลยใช้อันนี้ทีเดียวจบรู้เรื่องเติมให้ดูเฮ้ยอ้าวแล้วนี่ไม่ได้แต่งหน้ามาเหรออยู่ๆจะมาเติมกันแดดเอาตรงนี้แต่งมาแต่มันทาหลังเมคอัพได้เด้อและทาแล้วไม่เป็นขุยแต่อาจจะขาวซึ่งไม่เป็นไรเฮ้ยเห็นไหมว่ามันไม่เป็นขุยจริงแล้วมันก็เหมาะมากเงินเราก็ต้องหาหน้าเราก็ต้องใส่กันแดดที่ทาหลังเมคอัพได้มันหายากไปสั่ง Bare Shield Hydra Sun Fluid ซึ่งบอกก่อนนะว่ามันกันได้แต่แดดมันกันความมึนไม่ได้โดยเฉพาะความมึนของจิมมี่ซงเนี่ยที่อยู่มีบิตคอยอยู่ 50,000 เหรียญเป็นเงินมูลค่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วจะโอนเงินทั้งทีเนี่ยโอนเงินไป exchange แค่$800ทำให้โดนจับแล้วโดนจับได้ยังไงมันเป็นเทคนิคทางกฎหมายนิดหน่อยค่ะคือการที่จะมี exchange นะแล้ว exchange จะรับโอนเงินมันจะต้องมีระบบหนึ่งที่ทุกคนต้องทำเรียกว่า
know your customer หรือว่า KYC นั่นเองนะคะเวลาที่เราจะโอนเงินไป exchange ใช่ไหม exchange ก็จะให้เรา KYC ใส่ข้อมูลเรานู่นนี่นั่นไปและสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำแน่ๆค่ะก็คือการถ่ายรูปไอ้ที่ต้องทำแบบเนี้ยเงยหน้าขึ้นลงหันซ้ายหันขวาทำอยู่แบบ5 รอบก็ไม่ได้สักทีนั่นแหละและอีกอย่างหนึ่งในการทำ KYC ก็คือคุณจะต้องใส่ข้อมูลส่วนบุคคลชื่อจริงนามสกุลจริงหรือไม่ก็เลข ID ลงไปเลยและไอ้$800ที่จิมมี่โอนนั้นใช่ค่ะจิมมี่ใช้หน้าจริงและใช้ชื่อจริงด้วยเฮ้อจิมมี่เอ้ยจิมมี่ทรงก็คงมึนจริงนะคะเพราะว่าหลังจากใส่ชื่อจริงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ IRS ที่ติดตามรหัส wallet นี้มาตั้งแต่เริ่มปล้น Bitcoin ไป 50,000 เหรียญเขาก็แบบตกใจกันมากว่าในที่สุดไอ้ wallet อันนี้ก็ปรากฏชื่อคนที่เป็นเจ้าของมาแล้วที่ชื่อว่าจิมมี่ซงแล้วไอ้จังหวะโบ๊ะบะที่บอกว่าจิมมี่เนี่ยนะตอนที่โดนงัดบ้านไป$400,000 สหรัฐไม่ควรเลยไม่ควรแจ้งตำรวจไม่ควรให้ตำรวจมายุ่งย่ำในบ้านเลยเพราะว่าจังหวะมันประจวบเหมาะมากกับการที่ IRS เขาจับได้แล้วว่าเจ้าของ wallet ที่ปล้น Bitcoin ไป 50,000 Bitcoin ชื่อจิมมี่ซงใช่ปะแล้วมันก็ประจวบเหมาะกับว่าคนที่ชื่อจิมมี่ซงเพิ่งจะแจ้งความว่าบ้านโดนงัดมันก็เลยเป็นโอกาสดีที่จะทำให้ตำรวจสามารถเข้าถึงบ้านของจิมมี่ได้แบบเนียนมากตำรวจก็เลยใช้โอกาสนี้ค่ะติดกล้องเข้าไปแล้วก็ไปที่บ้านของจิมมี่คือโทรนัดก่อนอะไรเรียบร้อยแล้วแหละจิมมี่ก็คือเวลคัมมากแล้วก็เปิดประตูยินดีต้อนรับตำรวจเข้าบ้านเลยแล้วพอตำรวจเข้ามานะก็คุยกันแบบกระนุ้งกระนิ้งมีแบบพาเดินชมบ้านงั้นงุ้นงี้จิมมี่แบบเล่นคอมตำรวจนั่งข้างๆเลยแล้วสิ่งที่ตำรวจเห็นคืออะไรตำรวจเห็น Hot Wallet บนหน้าจอของจิมมี่ซงในนั้นมีบิตคอยน์อยู่มูลค่าประมาณ$80 ล้านสหรัฐเจ้าหน้าที่ IRS ก็เลยแบบเฮ้ยนี่มันค่อนข้างแน่นมากแล้วนะ1เขาชื่อจิมมี่ซงตรงกับเจ้าของ wallet 2คือเขามีบิตคอยน์จำนวนเยอะมากนี่ขนาดแค่แยกมาเนี่ยที่เห็นอยู่หน้าจอยังมีตั้ง$80 ล้านสหรัฐมีโอกาสมากๆว่าเขาคือคนที่ปล้นบิตคอยน์มาพอเจ้าหน้าที่ IRS ได้ข้อมูลอะไรแบบนี้เสร็จสับเรียบร้อยตอนที่อยู่ในบ้านจิมมี่ก็คือสารภาพบอกจิมมี่เลยเหมือนซีนหนังเป๊ะเลยบอกว่าจริงๆแล้วเราคือเอเจนต์ IRS นะแล้วจิมมี่เราขอบคุณที่คุณต้อนรับเราอย่างดีแต่วันนี้จริงๆแล้วเราไม่ได้มาเรื่องการทำคดีคนที่มาปล้นบ้านคุณไป$400,000 สหรัฐแต่เรามาทำคดีที่ใหญ่กว่านั้นจิมมี่ก็เริ่มลึกลักคดีเลยวะคดีบิตคอยน์โดนปล้นมูลค่า$3,000 ล้านสหรัฐเท่านั้นแหละจิมมี่น่าสิทธิ์เลยจ้ะจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พาจิมมี่ไปสอบสวนดำเนินคดีและแน่นอนว่าจิมมี่ได้รับโทษนะคะจิมมี่ถูกตัดสินได้รับโทษจำคุก1 ปี 1 วันสำหรับการก่อคดีอาชญากรรมปล้นบิตคอยน์ไป 50,000 บิตคอยน์แล้วหลังจากที่ตำรวจจับจิมมี่เข้าคุกได้เนี่ยไอ้คดีโจรที่มาปล้นบ้านจิมมี่ขโมยเงินไป$400,000 สหรัฐนะก็คือจับไม่ได้ลอยนวลส่วนบิตคอยน์ 50,000 เหรียญที่จิมมี่ขโมยมาจริงๆแล้วตอนนั้นรัฐก็มีการประกาศนะว่าจะคืนให้กับเจ้าของที่แท้จริงก็บอกเลยว่ายึดกลับคืนมาได้ละ50,000 บิตคอยน์ใครเป็นเจ้าของให้มาเคลมกลับคืนไปแต่เชื่อไหมว่า 50,000 บิตคอยน์ที่ว่าไม่มีใครมาเคลมเลยไม่ใช่แม้แต่1บิตคอยน์นะแม้แต่ซาโตชิเดียวเพราะว่าบิตคอยน์จำนวนนั้นคือบิตคอยน์ที่ใช้ซื้อขายบนเว็บเถื่อนที่ชื่อว่า Silk Road นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าใครกล้ามาเคลมบิตคอยน์วันนั้นขายของบนเว็บเถื่อนต้องโดนคดีแน่นอนก็เลยปรากฏว่าไอ้ 50,000 บิตคอยน์ที่ยึดมานั้นไม่มีใครมาเคลมค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ตกเป็นของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไปและตอนนี้มันก็คือ1ใน Bitcoin Reserve Strategy ของสหรัฐอเมริกาซึ่งความน่าสงสารของเรื่องนี้มันมีอยู่ว่าในวันที่จิมมี่โดนตัดสินโทษจำคุกนะไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวไม่มีคนรู้จักแม้แต่คนเดียวมาปรากฏตัวอยู่กับเขาในวันนั้นเลยค่ะเพียงแต่ว่ามันก็ยังดีที่หลังจากนั้นมีเพื่อนส่งจดหมายมาหาเขานะก็ยังมีเพื่อนส่งจดหมายมาให้กำลังใจเหมือนกัน1ในจดหมายนั้นถูกบันทึกไว้ในการบันทึกของตำรวจด้วยนะคะว่าเพื่อนเขียนว่าฉันรู้สึกสงสารจิมมี่จับใจเลยนะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดเขาทำไปเพราะว่าเขาแค่อยากจะรักใครสักคนแล้วก็เป็นคน
ที่ใครสักคนรักส่วนจิมมี่พูดหลังได้รับโทษนะคะว่าส่วนหนึ่งที่เขาทำแบบนี้นะเพราะว่าตอนสมัยเด็กจิมมี่ถูกจัดว่าเป็นเด็กพิเศษค่ะมีความเป็นออทิสติกแล้วก็จะโดนเพื่อนๆในโรงเรียนรังแกจิมมี่คือคนที่สามารถโดนเพื่อนนะอยู่ๆยกหมัดต่อยได้เลยแบบไม่ต้องมีเหตุผลเป็นประจำซึ่งการที่เขาไปปล้นบิตคอยน์มาและการที่เขาได้มีบิตคอยน์เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าที่เขาทำอย่างเงี้ยเพราะการมีบิตคอยน์มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็เป็นคนสำคัญนะเขาก็เป็นคนที่คู่ควรแล้วเขาก็เป็นคนที่มีเพื่อนได้และหลังจากที่จิมมี่โดนตัดสินโทษจำคุกนะคะจิมมี่เขาก็มีความพยายามหนึ่งที่จะขอรับโทษแบบไม่ต้องเข้าไปในคุกนะซึ่งฟังดูแล้วก็ดูปกติใช่ป่ะว่าแบบใช่สิใครโดนตัดสินโทษจำคุกก็คงจะพยายามอย่างเต็มที่แหละเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าไปนอนในคุกแต่เหตุผลของจิมมี่ที่บอกกับศาลว่าทำไมเขาถึงไม่อยากเข้าไปนอนในคุกคืออะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าเขาขอโอกาสให้เขาได้ดูแลเพื่อนสนิทเพื่อนแท้คนเดียวของเขาจะเรียกว่าคนเดียวก็ไม่ถูกเพราะนั่นก็คือแชทสุนัขของเขาค่ะซึ่งวันนั้นเข้าใจเลยนะพอแชทมันอายุ13ปีแล้วมันก็ป่วยจนแบบไม่สามารถที่จะกินข้าวเองได้ตามปกติแล้วจิมมี่ก็เลยขอโอกาสศาลว่าขอไม่เข้าไปอยู่ในคุกเพื่อที่จะได้เลี้ยงดูแชทในตอนที่มันป่วยเพราะว่ามันเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวของเขาตลอดชีวิตที่ผ่านมาและเขาไม่แน่ใจเลยว่าการที่เขาเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในคุก1 ปีกับอีก1 วันออกมาจะยังได้เจอแชทไหมแต่แล้วมันไม่สำเร็จหรอกค่ะนอกจากเงินที่เขาขโมยมาจาก Silk Road จำนวน 50,000 บิตคอยน์เป็นเงิน 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะโดนรัฐบาลสหรัฐอเมริการิบเอาไปเรียบร้อยแล้วจิมมี่ส่งก็ต้องไปรับโทษนอนคุกในมอนโกเมอรีรัฐอัลบามาส่วนเชดก็ต้องฝากเพื่อนเลี้ยงนั่นแหละค่ะ